สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่ภายในวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชภายใต้การบริหารงานโดยนายอารักษ์จราผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราช